นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับท่านซีรีส์เรื่อง Summer Night นะครับผม EP ที่9นะครับเดี๋ยวมาดูต่อกันดีกว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับผมกับ Summer Night เนาะ EP แล้วเนี่ยก็จบไปแล้วเรื่องของวัยนะคือดีกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วทีนี้มา EP นี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเซราแล้วเขาจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศอีกแล้วดูสิว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงทำให้เซราจะเข้ามามีผลต่อความสัมพันธ์ของ2คนหรือเปล่านะฮะนั่นคือลูนกับสตาร์2คนนี้สตาร์จะหึงไหมนู่นนี่นั่นไหมนะครับผมเดี๋ยวมาดูต่อกันใน EP นี้แต่ก่อนอื่นขอบคุณก่อนนะครับทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ Summer Night ครับผมความลับในคืนฤดูร้อนครับ EP ที่9ไปเลยไม่ต้องยุ่งกับชีวิตกูได้ป่าวะใช่ครับผมคือคนเห็นแก่ตัวและไม่เผชิญหน้ากับปัญหาถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าพี่วากรเป็นคนทำจริงๆเนี่ยเราให้พักการเรียนไปเลยครับถ้าจะมีโอกาสไหนที่ผมได้เริ่มเผชิญหน้ากับปัญหาในที่สุดเพื่อนรักของกูกลับมาคืนดีกันผมโชคดีที่มีเพื่อนที่ทำให้ผมเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นและไม่ยอมให้อดีตแย่ๆหวนกลับมาเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งมันเกิดขึ้นอีกแล้วอะรู้ไหมปกติเราไม่ค่อยกล้าสนิทกับใครเลยนะพอรู้ว่ายังไงก็ต้องจากกันป่าเราเดินทางบ่อยอะใน2 ปีเนี่ยเราเปลี่ยนโรงเรียนมา4 ที่แล้วการจะมีเพื่อนหรือแฟนสักครั้งหนึ่งสำหรับเราเป็นเรื่องที่ยากมากเลยแต่ลุนเป็นข้อยกเว้นนะใครๆก็ต้องมีข้อยกเว้นสำหรับความสบายใจอยู่แล้วสิเดี๋ยวก่อนสิลุนเสร็จแล้วยุ่งกับเราเลยปะบริษัทที่ผมให้เข้าไปดูเอกสารนะเรียบร้อยยังลุนจะไม่มาส่งเราจริงๆหรอนี่เขาก็หลอกตั้งแต่ตอนม.1แล้วเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูเซล่าขึ้นรถได้แล้วม.1 ม.2 ม.3เขาก็หลอกมาตลอดไม่รู้ตอนแรกใครไม่เห็นความหลอกได้ไงไม่เข้าใจมันเกิดขึ้นอีกแล้วอะป้าพูดแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ตั้งแต่ทะเลาะกันมา ครั้งเนี้ยหนักที่สุดแล้วอะ เอาไปเมื่อไหร่ อีก2 อาทิตย์อะ ฮะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไงดีอะลูน เราไม่อยากย้ายประเทศแล้วอะกลับมาไทยครั้งเนี้ย เราก็เพิ่งจะมีเพื่อน แบบเพื่อนจริงๆอะ เซล่าฟังก่อนนะ ไม่ว่าจะยังไง เซล่าก็ยังมีพวกเราเป็นเพื่อนนะ เราเชื่อว่าสตาร์ไวท์ไอวี่แล้วก็จิวเวลจะรอเซล่ากลับมาไทยนะ คือเราไม่น่าจะได้กลับมาแล้วอะครั้งนี้ป้าตั้งใจจะย้ายไปอยู่ที่นู่นถาวร งั้นเราไปทำทุกวันที่เหลือกับเซล่าให้สนุกสุดๆไปเลยดีไหม หรอ อืม จริงๆ เซล่าเคยเล่าเรื่องที่ไม่ค่อยมีเพื่อนให้ฟังเหมือนกัน เราก็เลยตกลงเป็นเพื่อนกับเซล่าตั้งแต่ตอนนั้น ตอนนั้น สตาร์กับเซล่าไปเป็นเพื่อนกันตอนไหนอะเราไม่เคยถามเลย ก็ตอน ตอนลูนไม่ได้บอกชอบไงล่ะ มันไม่ต้องรู้หรอก รู้แค่ว่า ตอนเจอกับเซล่าครั้งแรกนะ เราเหมือนกันมาก แล้วพอยิ่งคุยกันไปเรื่อยๆอะก็ยิ่งรู้ว่าทั้งชีวิต ทั้งความคิด ทั้งนิสัย แทบจะควรยิ่งกันมาเลย จริงเหรอ เราเลยเข้าใจความรู้สึกของเซล่าตอนนี้มากๆมั้ง ถ้าต้องจากกันจริงๆ ก็อยากทำเพื่อเซล่าสักครั้งอะ จริง ๆ เราเคยทำผิดกับเซล่าไว้ แล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก เซล่ารู้ไหม ครั้งนั้นอะก่อนที่เซล่าจะไปจริง ๆ แล้วเราอยู่หน้าบ้านเซล่าแล้วนะ แต่เพียงแค่ว่าไม่กล้าไปเจอ จริงเหรอ ทำไมอะ เราไม่กล้าสู้หน้าเซล่า แล้วก็ไม่กล้าสู้คนพวกนั้นด้วย เซล่าไม่ต้องห่วงนะ รอบนี้เราจะไปส่งแน่นอน ขอบคุณนะ อย่าลืมชวนสตาร์แล้วก็เพื่อนๆมาด้วยอะ ผมจะเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่ไม่ให้อดีตเกิดขึ้นมาซ้ำสอง เป็นคนที่ move on ไปข้างหน้า และที่สำคัญ เป็นคนที่ support คนที่ผมรัก นิวมีดูซิว่าจะนิวมีได้ไหม คิดอะไรอยู่ เปล่า แค่คิดว่า อยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่านี้ มันทำได้อยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าครั้งแรกที่สตาร์กับเซล่าเจอกันนี่ ใช่ที่แกลเลอรี่ไหมนะ หยุดเลย ไม่ต้องขุดเลยนะ ก็ตอนนั้นมันมีคนตามบวมๆมาไม่ใช่เหรอ แล้วตาบวมเอาใครล่ะ มาดีเลยเปล่าพูดได้ไหมเปล่ามาดีเลยมาดีเลยหยุดเลย มันจะก็ โอ๊ย รักมากนะรู้ไหม
ไอรินพิมพ์กิตติกรรออยู่ด้วยดิ ชื่อจริงเลยเหรอ เบื่อหน้ากูว่ะ เบื่อหน้ากูทำไม หน้ากูออกจะหล่อ เบื่อที่อยู่กับมึงมีแต่เรื่องนี่แหละ ตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วปะโอเคแค่ เกิดเรื่องแล้วมาแล้ว เรื่องอะไรกะ มานะจะลาออก เอาเลยที่ว่าก่อนตามสบายมึงเลย เอ้ย ไม่ได้ดิ ไปด้วยกัน ไป เร็ว นะ ไว้ นะจะลาออกเหรอ ก็เราไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนแล้วอะถ้าทุกคนรู้เรื่องทั้งหมด เราคงไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ นะ มันจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้อีก มันจะมีแค่เรา แล้วก็เพื่อนในกลุ่มเรา เพื่อนในกลุ่มเราไม่บอกใครแน่นอนใช่ไหมวิ ไม่บอกก็ไม่บอก ทำไมเราทำกับไว้ขนาดนั้นแล้ว ไว้ยังทำดีกับเราอีกอะ พอเราเป็นเพื่อนกันไง เราเชื่อว่าคนเราอะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะ อย่างเราก็ไม่ได้ดีอะไรหรอก แต่เพราะเรามีเพื่อน มันเลยทำให้เราจะเป็นคนที่ดีขึ้นอะ ว่าเพราะเราชื่อไว้ นาเองอะก็ยังมีเพื่อนนะที่จะคอยอยู่ข้างๆนาเสมอวิพูดอะไรหน่อยดิ ฮะ พูดอะไรหน่อย อ๋อ ก็ที่จริงเราก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนี่ จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะเท่าที่จำได้เนี่ยก็มีฉันสตาร์เอแคร์แล้วก็แก ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนี่ ไอวี่ใช่ ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ใช่ไหมซาสตาร์ เราไม่โกรธนาเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นช่างมัน อยู่ด้วยกันต่อ สนุกด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนนะ ขอโทษนะสตาร์ ไม่เป็นไร ขอโทษทุกคนเลย ชอบทำตัวเป็นพระเอกแบบนี้เนี่ยงานมาถึงไม่ชอบอือ ทำไม แล้วเธอไม่ชอบเหรอ ขึงกูอะ ถึงก็บ้าแหละ ใครก็จะไปถึงมึง แต่ตัวดังบอกว่าแขนกว้างมากโอบได้หมดเลยนะ4 คน ลุนอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ย ผลเว็บตูนมันออกเมื่อไหร่วะ อีกนานเลยมึง แล้ว นี่รูนไปไหนของมันวะ สตาร์ เรากำลังทำชุดตัวไหนกันอยู่อะ อ๋อแป๊บนึงนะ นี่ชุดนี้ เฮ้ย สวยอะ หรอ เอาจริงตอนทำก็คิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่อ่ะ แต่พอความหมายมันดี ก็เลยอยากเก็บชุดนี้ไว้ก่อน ความหมายเหรอ เราตั้งใจทำชุดนี้เพื่อเป็นตัวแทนสำหรับคนที่พยายามจะออกจากกรอบอะซึ่งเป็นกรอบที่ถูกคนอื่นสร้างขึ้นมาอีกที ชุดนี้เลยกำลังจะบอกว่า ออกมาได้แล้ว
ออกมาทำในสิ่งที่ตัวเองอยากท แกเก่งมากนะสตาร์ ำขอบคุณนะ ทุกคนมีคนมาหา สวัสดีทุกคน เฮ้ย เซล่า เอ้าสวัสดี พอดีเดี๋ยวเซล่าเขาจะไปอยู่อเมริกายาวๆอ่ะก็เลยพาเขามาเจอทุกคนแล้วก็มาใช้เวลาด้วยกันก่อนเขาไป ได้ดิ จัดชุดใหญ่เลยปะ เอาดิ แต่ว่าพาเซล่าไปไหนเดีย ตีกอล์ฟปะเฮ้ยหรือเตะบอลป่ะเตะบอลป่ะหรือว่าปีนผาจำลองดิ ถ้าเกิดเซล่าทำกิจกรรมพวกนี้ก่อนขึ้นเครื่องนั้นมีหวังเลี่ยงตายก่อนแน่นอน อะไรวะมึงกิจกรรมออกจากแอดเวนเจอร์ โอ้มันเอเวนเจอร์เกินทำนี่ดีกว่าไหมวาดรูปว่ายน้ ตีกอล์ฟดีกว่าเนี่ย ำโอ้มันเอเวนเจอร์เกิน ใช่ โอ้ ในช็อตในช็อต ถูกไปวาดรูปกัน อย่างงี้ไหม ทุกคน กินหมูกระทะก็พอ ไปทุกที่นั่นแหละ ที่มีทุกคน ขอบคุณนะ เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้เลยอะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่งั้น คืนนี้ไปปาร์ตี้รวมกันที่บ้านใครสักคนดีไหม ก็ดีนะ บ้านเราไหม เอาสิ ถ้าเป็นบ้านลูนปามาน่าจะโอเค เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้ว มาทุกคนฉลองการนอนบ้านเพื่อนครั้งแรกของเซล่าหน่อย มา โชว์นี่ครับผม เซล่าไม่เคยนอนบ้านเพื่อนเลยจริงดิ อืม เพื่อนยังไม่มีเลย ให้นอนบ้านเพื่อนยิ่งไม่มีทางใหญ่ เวลานอนบ้านเพื่อนนี่เขาทำอะไรกันหรอ โอ้ยอะไรก็ทำเถอะทำได้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยเหรอ ทุกอย่างเลย งั้น โอ้ยพอแล้วมั้ง นิดเดียวเดี๋ยวเสร็จแล้ว กิจกรรมผู้หญิงมาก พวกผู้หญิงเป็นอะไรกับการแต่งหน้าหนาวอ่ะ แล้วเขาเกี่ยวอะไรกันด้วยเนี่ย มึงแต่งหน้าแล้วก็ สวยดีนะ น่ารักเหมือนกันนะ จุ๊บดีดิ ไว้ไม่เอา ไม่เล่นแบบนี้ไม่เอา หรอ น่ารักเหรอ น่ารัก อย่าโลนะ ไม่ต้องลังเลรอแค่ต้องให้ใจบอกจับมือกันไว้แล้วใช้หัวใจก็พอ เดี๋ยวกันนะ นี่เรามาปาร์ตี้หรือมาเป็นพ่อบ้านวะเนี่ย เลยทีอ่ะ มันจะมากี่โมง เห็นในจีบอกว่าไปรับคนคนหนึ่งอะใครอะมันบอกว่าเป็นแฟนนะ อุ้ย โอ้โห แบบนี้ก็เกม ฮัลโหลเข้ามาเลย เปิดตัวเลยเหรอ มึง กูมีคนมาแนะนำให้รู้จัก เปิดตัวเลยเหรอ เปิดตัวเลยเหรอ สวัสดีครับ เฮ้ย น้องพ่อหมดร้านคาเฟ่เวทมนต์ปะ นางแทน เป็นนางพ่อมด แล้วก็เป็นนางแฟนกูด้วย โอ้โห นี่มาให้ทันเวลาเลยเนี่ยนี่ลุมกูอยู่เนี่ย มาช่วยโง่นี่หน่อย ไข่โง่มึงขโมยเลย เราไม่ต้องแซวเลยว่ากูกากกูรู้มึงมา ขอไล่เวทมนต์แบบทำให้กูชนะเลยแล้วเอาหินกูมา เดี๋ยวนะมึง สอนเป็นครูเลย เฮ้ยลุงเฮ้ย อะไร
ขึ้นมานอนข้างบนกับผมก็ได้นะ เด็กมันจะ แมวอ่ะ แซ่บเกิน เดี๋ยวมึงอึดอัด ทำไมเขินเนาะ บ้า เขินเลยมึงจะไปเขินมึงทำไม หรอจริงเหรอไม่เขินเลยเหรอ อืม พี่ นอนด้วยกันคืนแรกอะไม่มีกู๊ดไนท์คิสหรอ โอ้ ฮะไม่เอาอ่ะ เพื่อนเห็น นะนะคิสนะ ออนน่ารักมาก คิสนะไฟส่องมาอยู่จุดเดียวเลยนะ น้องแทนเราก็ไม่เบา ไม่กลัวเพื่อนเห็นแล้วเหรอ กลัวดิ ดีนะที่บ้านไอ้รูนอ่ะที่เป็นบ้านกูนะโดนเชือดไปแล้ว ทำไมบ้านพี่มีโซ่แทรกกุญแจมือเหรอ ไม่หายมึงวะนอนได้แล้ว เขาเป็นคนขี้เขินเนาะคุณจีเวลเนี่ย มึง เชี่ยตกใจหมดเลย พี่ยืนทำไมเนี่ย กูขอนอนด้วยดิ กลัวของมือดัดแล้วเหรอ กระเบื้องบ้านไอ้รูนมันแข็งอ่ะมันจำได้แม่งใครแม่งเป็นคนปูกระเบื้องวะแข็งชิบหาย กอดกันไปเลย ของมึงก็แข็งวะ ฮะ อะไรของ หม มึง อน แข็ง มึงไงแข็ง เอาหมอน หมอนบ้านไอ้รูนแม่งแข็งชิบหายเลยนอนมาแขนกูดีกว่านุ่มกว่าเยอะ ตื่นมาแขนหายเลยจ้ะพูดเลย เทล่านอนไม่หลับเหรอ สตาร์ก็นอนไม่หลับเหมือนกันเหรอ เราปาร์ตี้น้ำชากันไหม เอาดิ อ่ะ ชาคาโมไมล์จะได้หลับสบาย เฮ้ย ชอบเหมือนกันเลย เหมือนกันอีกแล้ว คุยอย่างนี้ข้าง จะเหมือน พูด กัน เราไม่ เกิน ตื่น ไป เหร แล้ อ ว เนี่ย นะ ขอบคุณมากนะสตาร์วันเนี้ยเราสนุกมากเลย ไม่เป็นไรเลย ไว้ถ้ากลับมาไทยอีกเมื่อไหร่อ่ะ มาสนุกกันอีกนะ สตาร์เราถามอะไรหน่อยดิ ทำไมสตาร์ถึงไม่บอกเราเรื่องที่คบกับรูนหรอ เราไม่รู้จะบอกกับเซรายังไงดีอ่ะ เพราะว่าเราบอกสตาร์ใช่ไหมว่าเราชอบรูน สตาร์ก็เลยไม่กล้าบอกเรา เราขอโทษนะ จริงๆสตาร์ควรบอกเรานะ ถ
ถ้าเรารู้ว่าสตาร์กับลูนเป็นแฟนกันน่ะ เราคงทำตัวให้สตาร์รู้สึกสบายใจมากกว่าเนี่ยเราก็ขอโทษเหมือนกันนะ เซราเป็นคนที่ ไม่ โต เป็นไร แล้วมากๆเป็นคนที่แบบ ก็ตอนนั้นเซล่าไม่รู้จริงๆนี่ ประเสริฐอะ เจ้าน้องหมาโอ้โหน่ารักที่สุดเลยที่จุดในโลกเลยอ่ะโอ้ยมากอดทีหน่อยแล้ว รุ่นกับไว้นี่ตลกดีเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าสองคนนี้จะไม่กลับมาดีกันแล้วอะ เซล่าดูเรื่องที่ไว้กับรุ่นทะเลาะกันด้วยเหรอ ก็วันนั้นเราไปหาลูนแล้วลูนก็เลยเล่าให้ฟังอะ คืนนั้นมูอยู่กับเซล่าเองเหรอ ใช่ พอดีเราไปหาลูนเพื่อที่จะบอกเรื่องที่เราจะย้ายไปอเมริกาเนี่ยแหละ แล้วตอนนั้นลูนร้องไห้อยู่ เราก็เลยไปคุยกันตรงสนามเด็กเล่นใกล้ๆบ้านลูนอะ สนามเด็กเล่นเหรอ เป็นที่ที่เราชอบไปกับลูนตอนเด็กๆอะแต่เป็นสนามเด็กเล่นที่มีชิงช้าอยู่ตัวเดียวนะ ตลกมากเลย เราคงทำให้เธอสบายใจกว่านี้ ตอนนี้เริ่มไม่สบายใจอีกแล้ว จะโดนจับได้ไหมอ่ะ ไม่หรอก เดี๋ยวพาไปเรียนวิชาเลือก มาเซอร์เนี่ยจับไม่ได้แน่นอนขนาดไอ้รู้ที่อยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ย มาเซอร์ยังจำหน้าไม่ค่อยได้เลย จริงด้วย ใช่ปะ สตาร์ไอวี่ เฮ้ยเซร่านั่นอ่ะ เสื้อที่สตาร์ให้มาใส่ได้พอดีเป๊ะเลย จริงด้วยนี่ถ้าหันหลังเนี่ย ทักผิดคนได้เลยเนี่ย เอาละ เหรอ พูดแบบนี้เขาก็คิดว่าเขาเหมือนกับ สวยเนอะ เซราเป็นเหมือนตัวตายตัวแทน อะไรกันเถอะ ทุกคน เอ้าเซล่ามาได้ไงอ่ะ ไอเดียใครวะเนี่ย เราเองอะก็เซล่าจะได้มีเวลาอยู่กับทุกคนมากขึ้นไง เอาไว้เต็มที่ไปเลย ขอบคุณนะลูน แผนมึงนี่นะ ถ้าโดนจับได้ขึ้นมาเนี่ย มึงรับผิดชอบเลยนะเว้ยลุน ได้ รับรองไม่โดนจับได้แน่นอน เดี๋ยวดูให้ดีเลย โอเค ไปงั้นไปเข้าเรียนกัน เพราะเธอนั่นแหละเป็นคนคิดมาก เอาไหนวันนี้ทุกคนได้เตรียมกล่องดินสอที่สั่งไว้เมื่อวีคที่แล้วมาใช่ไหม มาครับ ใครคิดว่าของตัวเองครีเอทสุดออกมาก่อนเลย ผมก็เลยครับมิสนี่เครื่องปิ้งดินสอครับ โอ้โหนี่เด้งได้ใจ อะไร มึงยังอ่อนขาดไม่น้อง ไหนมันจะสักแค่ไหน โอ้ย โอ้โห รถเข็นดินสอ เอามาเผื่อคลาสรูมไหมเนี่ย ลูน เอาอะไรมา ไม่รู้จะเอาอะไรอะไม่รู้ซึ้งมาก นี่ตา อุ้ยเขาผ่านไปคุยกันอีกแล้วว่า เราก็เป็นหมาหัวเน่าอีกแล้วอ่ะนะความคิดมันฆ่าคนได้จริง ดูไอวี่ดิ ๆ ฉันชอบของนานะครกใส่ดินสอ เร็วดีมากปังนะรอเอาไว้ในไอจีก่อนแม่งเก็บของไม่เสร็จเลยชาชิบหาย แล้วเดี๋ยวสตาร์กับไอวี่ต้องไป2 บาสต่อใช่ปะแล้วลูนไปด้วยใช่ไหม ใช่ เซล่าไปเล่นด้วยกันไหม
อยากไปนะ แต่ว่าเราต้องรีบกลับบ้านอะแต่ประเด็นคือ มีอะไรหรือเปล่า เราจำทางไปหน้าโรงเรียนไม่ได้อะ คือนึกว่าเรื่องอะไร งั้นเดี๋ยวไปส่งไม่ต้องห่วง จริงเหรอ ขอบคุณนะลุน เดี๋ยวไปก่อนนะ ตอนกลับซื้อน้ำมาฝากด้วยนะ ไปกันดีกว่า แฟนเรามันแสนดีเนาะวันต่อมาเลยเหรอก็คือจะมาเรียนทุกวันเลยเสร็จแล้ว เอาให้เซราก่อนด้วย ขอบคุณนะ เล่นไม่เป็นอะ อย่างนี้ยืนชิวฟังอยู่หรือเปล่า ไม่ตีเดินละตอนขึ้นมานั่นแหละก็เล่นได้ดีนะไอวี่ไอวี่ว่า คนเราสามารถแทนกันได้ไหมอะ แกถามอะไรของแกเนี่ย ก็แบบ ถ้ามีใครสักคนหายไป แล้ววันหนึ่งมีคนที่เหมือนกันมากๆเข้ามา คนใหม่ที่เข้ามาจะแทนที่คนที่หายไปได้ไหมอะ แกไม่ต้องพูดให้มันยากเลยงงกับเซราใช่ปะ คือเราเข้าใจรูมมากๆเลยนะ ที่พยายามจะแก้ไขเรื่องในอดีตอะแต่บางทีมันก็อดคิดไม่ได้อะว่ารูมคบเรา เพราะว่าเราเหมือนเซราหรือเปล่าอะเอวี่ว่ารูนเอาเรามาแทนที่เซราไหมอะ ฉันว่าไม่นะไอ้นูนอะคลั่งรักแกจะตาย แล้วอีกอย่างเนี่ยแกกับเซราก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นด้วยนี่ตอนนี้อะถ้าแกกับลุงอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเดิมก็ไม่เห็นต้องคิดมากอะไรเลยนี่ทำตอนนี้ดีที่สุดใช่ไหมขอบคุณนะเอวี่ ไปกลับบ้านกันนั่งหน่อยโอเคไหม บางทีเราไปเอาสิ่งอดีตบ้างอนาคตบ้างมานั่งกังวล ตอนนี้อะถ้าแกกับลุงอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเดิมก็ไม่เห็นต้องคิดมากอะไรเลยนี่ดูนขอดู ขอดูรูปที่ถ่ายกันวันนั้นหน่อยดิ ได้แป๊บนึงนะมันไม่ใช่รูปนี้นี่นะเราว่าเราจำได้มันมีอีกรูปนึงอะแป๊บนึงเราว่ามันมีอีกอันหนึ่งที่ดีกว่านี้ จะให้ดูไหม งั้นเราขอเลือกเองได้ปะ ได้ Star เปิด AirDrop เลย รูน พอดีแอปแต่งรูปเรา subscription หมดอะเราขอยืมของรูนแต่งได้ปะ ได้ เย้
เหลือเราแต่งให้ไหม ไม่เป็นไร สตาร์แต่งรูปในแชทเหรอ เฮ้ยป้าไม่ได้เช็คอะไรเลยนะ มันมาแอปแชทได้ไงไม่รู้อ่ะ สงสัยหน้าตาคล้ายกัน ไม่เนียนเลย เพ ลู ราะ ก ว่าหาตั้งนานว่า ผู้ชายเขาก็ไม่โง่ กด อะ ต ลู ร ก งแก้มตรงไหน สตาร์ถ้าสตาร์อยากเช็คโทรศัพท์เราอะเช็คเลยนะ ไม่มีใครแน่นอน แฟนน่ารักขนาดนี้จะมีใครคนอื่นได้ไง อ่ะ ไม่อยากแต่งรูปหรอก จบง่ายๆแค่นี้เลย วันนี้เซร่ามาเล่าให้ฟังด้วยว่าอยู่ๆมาสเตอร์ก็ทักผิดเขาคงคิดว่าเป็นเด็กนักเรียนที่นี่จริงๆอะแล้วเซร่าก็ตามน้ำไปเรื่อยนะคุยยาวเลย เหรอ เอาจริงๆนะมาสเตอร์กับมิสโรงเรียนเราเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะจำคนไม่เคยได้อะเราว่าถ้าเซร่าเรียนที่นี่อีกสักพักนะน่าจะได้เกียรติชัวร์ ไม่พูดเรื่องคนอื่นได้ไหม ลูนเราทำอะไรหน่อยดิ พรุ่งนี้ไปคาเฟ่เวทมนต์กันปะ ไม่ได้ไปนานแล้ว ได้ดีเหมือนกันนะไม่ได้เจอน้องแทนสักพักแล้วแล้วก็ชวนเซร่าไปด้วยดีไหมเห็นไปครั้งนี้เราก็ดูชอบที่นี่เหมือนกันนะ ลูกคิดแค่นี้อีกทีเดียวเขาจะไม่อยู่แล้ว คิดแค่นี้ คิดแค่นี้ ไม่ต้องคิดมาก แล้วแต่รู้เลย พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะ ไม่ต้องมารับ เราอยากไปเช้าเนี่ย รู้ตัวยังว่าเขางอน ตอนเจอกับซีร่าครั้งแรกนะ เราเหมือนกันมาก ทั้งชีวิต ทั้งความคิด ทั้งนิสัย แทบจะควรยิ่งกันมาเลย สตาร์รู้ได้ไงว่าเซร่าชอบเชอรี่ แอบถามอะแต่ก็คิดแล้วนะว่าน่าจะชอบเหมือนกันกับเรา ทานตะวัน บัตเตอร์เบียร์ ชาคาโมไมล์ นี่ชอบเหมือนกันเลย เหมือนกันอีกแล้ว นี่ถ้าหันหลังเนี่ยทับผิดคนได้เลยเนี่ย ไอเวทว่าคนเราสามารถแทนกันได้ไหมอะลวนไปไหนมา พอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำอะ หรอ เอ้าสตาร์ เรื่องถึงเซร่าควรจะจบได้แล้วนะก็ยังวนกลับมาอีก มาเช้าจัง ทำไมอยู่คนเดียวอะแล้วลูนอะ รู้เนาะยังไม่มาเลยอะ สตาร์โอเคปะเนี่ย โอเค โอเค สตาร์ไม่โอเคบ้างก็ได้ มันไม่เป็นไรเลย แค่เนี้ย ก็เก่งมากๆแล้วนะ
เราเข้าใจนะ การที่อยู่ๆเป็นคนนอกอะมันรู้สึกไง เข้าใจมันดีมากๆเลย ขอโทษนะ ที่เคยทำให้ไหวรู้สึกแบบนั้นอะ ไม่เป็นไรเลย มันเป็นแค่เรื่องของเราบลูนอะบางทีเราก็แค่อาจจะ ต้องการอะไรมากไปเองอะทั้งที่ คนนั้นยังไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เข้าใจ แล้วเราเองก็ไม่อยากชวนลุนทะเลาะด้วยอะ งั้นสตาร์ลองหาจังหวะดีๆชวนลูนอีกรอบไหม ชวนไปที่ที่เคยไปด้วยกัน ทำสิ่งที่ชอบด้วยกัน หรือว่าแค่หาอะไรกินง่ายๆด้วยกันก็พอ ขอให้มันเป็น quality time ให้กันจริงๆก็พอ quality time เหรอจะลองดูนะ ขอบคุณนะไว้ แค่ไว้นั่งฟังเราบ่น นั่งฟังเราร้องไห้ เราก็สบายใจมากๆแล้ว ไม่เป็นไรเลย แค่เราได้เห็นสตาร์ยิ้มอะเราก็ดีใจแล้ว เพราะสตาร์เหมาะกับความสดใสมากกว่า ถ้าโลกใบนี้ไม่มีความสดใสของสตาร์คงไม่น่าอยู่เลย สตาร์รู้ไหม ว่าสตาร์เป็นคนที่ให้พลังบวกคนอื่นเก่งมากๆเลยนะ แต่ถ้าวันไหนพลังบวกของสตาร์หมดไปอะไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แค่เนี้ยก็เก่งแล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งพลังบวกในตัวสตาร์หมดไปอีกอะลองชู2 นิ้วขึ้นมาดิ ลองชู2 นิ้วขึ้นมา นิ้ว ถ้าวันไหนที่พลังบวกของสตาร์หมดอะมาชาร์จเราได้นะ ไม่คิดตังค์ด้วย ขอบคุณนะไว้ ไม่เป็นไร พระเอกตัวจริง เรา อะ เป็นเพื่อนกันนี่ เนี่ยพระเอกตัวจริงลูนไม่ใช่พระเอกบอกเลย บทลูนไม่ใช่พระเอกถ้าเป็น Only Friends นี่มัวตัวอะไรนะเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย สตาร์ลองหาจังหวะดีๆชวนลูนอีกรอบไหม ชวนไปที่ที่เคยไปด้วยกัน ทำสิ่งที่ชอบด้วยกัน โอ้โหที่ว่ากรวันนี้มาแต่เช้าเลยอะหิมะจะตกปะเนี่ย เนี่ยตกเต็มเลยเนี่ย ไม่กัดกูสักวันน่ะจะเป็นไรปะโอ้ ทุกคน เฮ้ยเซล่า เจล่า นี่มาเช้ากว่าคนที่เรียนโรงเรียนนี้อีกนะเนี่ย จริงไอ้จริงไอ้รูนเนี่ยยังไม่มาเลย ลูนคงรอคุณพ่อมาส่งอยู่อะทุกคนเราได้วันบินมาแล้วนะ จริงเหรอ ใช่เสาร์หน้าเสาร์ที่20อะ โอ้ตายแล้ว ยังดี คอนเสิร์ต อ้าวทุกคนไปได้ไง สตาร์ไปได้ใช่ไหม
สิ เราต้องไปส่งเซร่าอยู่แล้ว เย่ ต้องคิดถึงเซร่าแน่ๆเลยอะ เราก็ต้องคิดถึงทุกคนเหมือนกัน มาก่อนกัน แค่หาอะไรกินง่ายๆด้วยกันก็พอ ขอให้มันเป็น quality time แฟนคลับพาราดอกจริง จูน พรุ่งนี้แม่เรามีไปดูงานที่ต่างประเทศ เรามาจัดดินเนอร์เล็กๆง่ายๆที่บ้านเรากันไหม ได้สิ เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้กินข้าวด้วยกันเลย จัดเต็มเลยดีกว่า เอาแบบในหนังเลย ๆ ชวนเซร่ามาด้วย ให้มันพีคๆหน่อย เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะเซร่าพ่อบอกให้เปิดประตูเดี๋ยวนี้ทำไมชอบคิดเองอยู่คนเดียวนะเซร่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าใจลูกหรอกนะเซร่าเปิดประตูเดี๋ยวนี้เซร่าเซร่า โอ้ลูน ทำมาเยอะจัง ก็พ่อเนี่ยแหละ พ่อเป็นคนบอกว่ากลัวหนูสตาร์ไม่อิ่ม ก็เลยเข้าครัวตั้งแต่บ่าย มีแต่ของที่เราชอบเนื้อเลยอะ ก็ตอนนี้พ่อก็ทำจนเขารู้แล้วว่าสตาร์ชอบอะไรไม่ชอบอะไร ฝากขอบคุณคุณพ่อด้วยนะ นี่มานั่งนี่ ขอบคุณนะ อืม นั่งห่างจัง ก็ทำเป็นดินเนอร์เหมือนใน Mr. and Mrs. Smith ไง แต่เรื่องนั้นเขากินข้าวกันอยู่ดีๆแล้วก็ไล่ฆ่ากันนะ ก็จริง แต่ว่าทุกครั้งที่เขาทะเลาะกันเขาก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะ แล้วก็รักกันมากขึ้นด้วย โอเค ก็จริง ยอม อ้อสตาร์เซร่าได้วันบีแล้วนะ เซร่ามาบอกเราแล้ว เราว่าตอนไปส่งที่สนามบินอะเราทำเซอร์ไพรส์แบบใหญ่ๆเลยไหมเอาของที่เหลือในห้องเซตอาร์นี่แหละทำป้ายดีๆเลย แล้วเขียนใหญ่ๆเลยแบบคุณบายหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เอากีตาร์ให้ไว้เล่น แล้วก็จะได้เป็นความทรงจำดีๆสุดท้ายก่อนจากกับเซร่า ลูน วันนี้เรามากินข้าวกันนะ ไม่พูดถึงคนอื่นได้ไหม ตาเป็นอะไรหรือเปล่า ก็คือลูนยังไม่ เรา รู้ ก็แค่อยาก แค่อะไร ลูนแค่ยังไม่รู้สถานการณ์ตัวเองอยู่ตอนนี้ แค่สนใจเซร่า ใจดีเกินไปหน่อยนึง แค่อยากทำเพื่อเซร่า ก็เลยเอาเวลาของเราไปหมดเลยเหรอ ขอโทษ คิดต่อเถอะ
ไม่สนุกละวันนี้เดี๋ยวขอพูดประเด็นนี้ด้วย ตอนจบสตาร์คิดว่าเรายังชอบเซล่าอยู่เหรอ ถ้าพี่แฮมเป็นหลุมพี่แฮมโกรธเหมือนกันนะ เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เราที่พูดเมื่อกี้คือหมายความว่าอะไรอะเรากับเซล่าเราไม่เคยคิด รุ จะ นพอเหอะ คุยเรื่องอื่น เพราะฝั่งนี้เขาคิดว่าตัวเขาเป็นตัวแทนของคนอื่นอยู่ไง คิดเองเครียดเองปวดหัวเอง โกรธเองมันถูกจังหวะตลอดนะมันถูกจังหวะนรกอย่างนี้แหละความสัมพันธ์ชีวิตเราอะ แต่น้องป่าเลยได้ดุมากเลยอะน่ากลัว กลับไปหาเซล่าฉันว่า สตาร์เป็นไรครับ รู้นั่นแหละเป็นไร สำคัญมากใช่ป่ะเทล่า เขามีปัญหา ก็ไม่เคยโทษเซล่าเลย มีแต่รู้นะที่ทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงไปอะรู้สึกบ้างปะว่าตอนนี้ระหว่างเรามันแย่อะรู้สึกบ้างปะว่าตอนนี้เราเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วจริงๆอะ หรอ รู้ไม่รู้สึกหรอกถ้ารู้สึกกับแปลกรู้ถามจริงๆเหรอรู้ยังชอบเซล่าอยู่ปะ สตาร์เราพูดหลายรอบมากเลยนะว่าเราไม่ได้ชอบ แล้ว เล ทำ ย ไมต้องสนใจเซล่าขนาดนั้นน่ะจะไปไหนก็ต้องชวน ต้องให้เรารู้สึกไงวะ ทำไมถึงคิดแบบนี้ แล้วทำไมจะคิดไม่ได้อะเอาจริงปะเราเริ่มไม่มั่นใจแล้วอะกับสิ่งที่ลูนทำอยู่อะว่าแค่รู้สึกผิด หรือยังรัก เพราะถ้ายังรักเขาอยู่อะก็แค่ยอมรับความจริงเว้ย แม่งไม่ตายหรอก เราแค่อยากแก้ตัว แค่อยากทำให้เซล่ามีความสุขที่เขาไม่เคยได้ แค่อยากให้เซล่า ฟังที่ตัวเองพูดอยู่ปะ สตาร์ฟังที่ตัวเองพูดอยู่หรือเปล่า แบบนั้นมันเรียกว่าความรักไม่ใช่หรอ เดี๋ยวจะสต็อปและด่าสตาร์ตอนนี้นิดนึงแต่ดูต่อให้มันจบ
วันที่ 20 วันที่เซราบิน มีคอนเสิร์ตใหญ่พาราดอกในรอบ 10 ปีลูนจะไปกับเราปะ ไม่ไปส่งเซราอยู่แล้ว เซราไม่ต้องห่วงนะ รอบนี้เราจะไปส่งแน่นอน อันนี้คือไร้สาระมาก อันนี้คือการสร้างเงื่อนไขแบบเพื่อเจ้าชนะ งั้นเราทำทุกวันที่เหลือกับเซราให้สนุกสุดๆกัน แล้วเธอก็เป็นคนพูดเองด้วยนะ เราอยากจะเป็นคนใหม่ที่ดีกว่านี้ นูนทำได้อยู่แล้ว พูดในสิ่งที่ยังทำไม่ได้ แค่นี้ก็ชัดมากแล้วอะลูนกลับบ้านไม่เถอะ แค่ดินเนอร์ง่ายๆแค่นี้ยังไม่รอดเลยอะ สตาร์ ลูนไปแก้ไขปัญหาในอดีตของลูนเถอะ เราไปต่อไม่ไหวแล้วอะ ไม่ต้องไปค่ะ ขอโทษนะ ไม่ต้องไปเลิกไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยฉันว่าไปต่อไม่รอดหรอกขึ้นมหาลัยก็ไม่รอด สตาร์สตาร์ ให้รู้มือแค่อยากแก้ไขในสิ่งที่มันทำพลาดไปอะ แต่ลูนมันก็แบ่งเวลาไม่ดีจริงๆอะเป็นใครก็คิดมากปะยิ่งเป็นแฟนเก่าด้วยอะ ลูนไม่ได้เอาเรามาแทนสตาร์ เราไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ แต่สตาร์คิดนะ ถ้ามึงพูดว่าสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่คือการ move on จากอดีตอะกูว่ามันไม่ใช่ว่ะ ฉันอยากให้ลูกชายของคุณกับลูกสาวของฉันเลิกยุ่งเกี่ยวกัน โอเค คุยกันดีกว่าพี่แฮมว่าเขาต้องการจะสื่อสารความหมายหรือมีนิ่งบางอย่างในตอนจบ EP หน้าเนาะซึ่งเราเห็นมีนิ่งของเขาแล้วว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรพี่แฮมคิดว่าเขาเล่าไม่ค่อยดีอาจจะต้นฉบับตั้งแต่พี่ว่าตั้งแต่ต้นฉบับที่เป็นเว็บตูนแล้วอะมันเล่าไม่ดีหมายความว่ามันต้องการจะบอกว่าการจะมีความรักเราควรต้องแบ่งเวลาการจะชดใช้ความผิดหรือชดเชยความผิดในอดีตเราต้องรักษาสมดุลมันมากกว่านี้ไม่ใช่การไปชดเชยความผิดโดยที่เห็นแก่ตัวเองจนลืมความสัมพันธ์ของคนรอบข้างหรือความสัมพันธ์ของคนที่เรารักไปเขาคงต้องการจะสื่อสารแบบนี้แหละแต่พอเล่าแบบเนี้ยมันทำให้ตัวละครไม่น่ารักเลยมันทำให้ไม่อยากรักตัวละครเลยมันทำให้เบื่อตัวละครรำคาญด้วยเอาพูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่ามันไม่รู้สึกว่าแบบมันไม่รู้สึกอินไปกับความรู้สึกของตัวละครไม่รู้สึกว่าเสียใจแบบตัวละครไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเหลวแหลมมันแล้วยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่ดูถ้วยเนาะมันอาจจะไม่ใช่ซีรีส์เหมาะกับเราก็ได้มันยิ่งเหมือนกับแบบโอเคนี่ความรักวัยรุ่นแล้วแหละโอเคนี่คือปัญหาใหญ่ของวัยรุ่นจริงๆมันคือแบบคือมันเป็นปัญหาที่อาจจะเพราะเรามองในมุมของคนที่อยู่นอกเนาะแล้วก็มองในมุมของคนที่เห็นความคิดของตัวสตาร์มาก่อนมันทำให้เรารู้สึกว่าเดี๋ยวนะนี่คือคิดเองโกรธเองทุกเองถ้าเป็นปัจจุบันเลยตอนโตๆพวกเราเนาะคงต้องหายโกรธเองแล้วก็ไปง้อเองคงไม่มีใครมาง้อหรอกถ้าเป็นปัญหาแบบเนี้ยเอาจริงๆคือบางทีมันก็สะท้อนความคิดหลายอย่างเหมือนกันถามว่าเราเคยมีแฟนไหมมีแฟนถามว่าเราเคยงอนอะไรที่มันเป็นเรื่องไร้สาระไหมเราเชื่อว่าความสัมพันธ์ของหลายๆคนก็น่าจะมีการที่แบบงอนเลยไร้สาระเนาะซึ่งความที่เรางอนมันก็เกิดจากการที่เราสร้างมันขึ้นมาเองโกรธเองโมโหเองแต่เราว่าหลายคนก็จะมีความสัมพันธ์ที่แบบหาเรื่องงอนแหละงอนนู่นงอนนี่นิดหน่อยแล้วก็หาเรื่องให้คืนดีกันเราว่าความน่ารักมันจะอยู่ที่ช่วงประมาณที่เหมือนแบบตอนที่เหมือนสตาร์ทำเหมือนจะส่องมือถือนู่นนี่เนาะงอนหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ดูมือถือแล้วตัวของดูนเองก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากหรอกไม่เคยรักใครสตาร์น่ารักขนาดนี้แล้วว่าแค่นั้นคือจบแล้วคืองอนระดับนั้นคือน่ารักแต่เราว่าการที่กำลังบิวทุกอย่างขึ้นมาสร้างเรื่องทุกอย่างในความคิดขึ้นมาคิดเองทุกอย่างให้มันมีความคิดแบบนั้นตัวอย่างอีพีหน้าพยายามจะบอกด้วยซ้ำว่าสตาร์ก็มีสิทธิ์จะคิดแบบนั้นนะเพราะลูนทำตัวสนิทกับเซราเกินไปเดี๋ยวนะคือต้องยอมรับก่อนว่าโอเคสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุยกันมาก่อนแล้วว่าทำเพื่อเซราและ2คือสิ่งที่ลูนทำมันมีช่วงเวลานะฮะมันมีแกปของมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าลูนมันทำสุดท้ายแล้วมันทำคนรักเซราจริงๆเดดไลน์คือการตัดสินมันไปตัดสินกันที่วันสุดท้ายวันที่เซราไม่อยู่คือบางทีมันต้องให้เวลากับสิ่งที่เรื่องมันเกิดขึ้นหมายความว่าอะไรมันแบบเรากำลังเอาทุกอย่างมาเป็นประเด็นประดังในตอนนี้แล้วเอาเซราเป็นเงื่อนไขของความรักด้วยคือ
คุณคือตัวของสตาร์กำลังโกรธเซราไม่พอกำลังโกรธลูนไม่พอแต่คุณกำลังเอาความสัมพันธ์อะไรบางอย่างของคนที่คุณรักมันเป็นเงื่อนไขของความสัมพันธ์ของคุณอีกทีนึงมันเป็นเงื่อนต่อเงื่อนนะครับซึ่งแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์มันพังเร็วขึ้นนะหมายความว่าอะไรถ้าคุณจะตัดสินว่าลูนรักเซราหรือเปล่าคุณรอดูก่อนได้อีกไม่กี่วันเซราก็ไปแล้วถูกปะมันรอได้มันไม่ใช่แบบต้องวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เอาเวลาของฉันไปได้ยังไงคือถ้าคุณคิดแบบนี้นะความสัมพันธ์มันจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยในอนาคตเพราะอะไรรู้ไหมคุณเรียนมหาลัยถ้าคุณเรียนคนละที่กันล่ะถ้าคนนึงไปเรียนเมืองนอกล่ะถ้าคนนึงไปเรียนวิชาที่เป็นคุณหมอล่ะแล้วคุณหมอมันมีเวลาให้คุณไหมคุณหมอมันไม่มีเวลาให้คุณอยู่แล้วถูกปะหมออินเทอร์อย่างเงี้ยคือความรักมันจะอยู่ตรงไหนถูกไหมคือบางทีความรักมันต้องเข้าใจว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงด้วยแล้วคุณต้องเข้าใจสิว่านิสัยของลูนเป็นคนยังไงคุณเป็นแฟนกันขนาดนี้คือที่โมโหตรงที่ว่าสตาร์พูดมาตลอดว่าลูนเป็นคนใจดีมากนะลูนเป็นคนน่ารักมากนะคุณรู้อยู่แล้วว่าแฟนคุณใจดีขนาดเนี้ยและแฟนคุณยิ่งต้องการจะไถ่โทษหรือรู้สึกผิดกับคนนึงอีกมันไม่มีทางเลยที่เขาจะแบบไม่หายแบบไม่มีความแบบอย่างเงี้ยคือเป็นผู้ชายนิสัยใจดีคือเขาไม่ใช่ไว้ที่แบบเท่คูลตัดสินใจได้ไม่ใช่เขาผู้ชายอ่อนโยนตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้บางทีเขาก็มีความแบบเป็นเบต้าเมนนิดนึงก็คือแบบไม่ใช่คนที่จะเป็นผู้นำคือเขามีคนแบบนั้นน่ะคือคุณก็ต้องเข้าใจแฟนคุณนิดนึงแล้วด้วยสถานการณ์แบบนี้คือเขากำลังทำเพื่อคนนึงที่จะไม่ได้เจอกันอีกแล้วจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นน่ะคุณจะตัดสินอะไรเขาคุณเป็นสิ่งที่มันจบถ้าสมมติวันที่เขาจบปุ๊บแล้วเขายังคิดถึงเซราอยู่ทุกวันโทรหาทุกคืนอันนั้นค่อยเป็นเรื่องค่อยมาถามว่าตกลงยังเป็นอะไรกับเซราอยู่หรือเปล่าแต่วันนี้คุณกำลังเอาความที่คุณคิดขึ้นมาว่าฉันเป็นตัวแทนเขาหรือเปล่านะหรือว่าเขารักฉันเพราะเอามาแทนเซรานะนี่คิดเองนะไม่ได้มาจากปากเขาด้วยแม้เขาจะพูดย้ำหลายครั้งแล้วว่าเขาไม่ใช่ไม่เชื่อแล้ว1 2เริ่มปฏิปต่อเรื่องราวเองเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่มีเวลาให้มีแต่เซราเข้ามาตลอดเวลาทุกๆวันจะไปไหนก็ต้องมีแต่เรื่องเซรามันผสมปนเปเข้าไปจนมันไม่เหลือเหตุผลแล้วมันเป็นฟีลลิ่งและความที่รำคาญตัวละครเซราที่สุดรำคาญตัวละครสตาร์ที่สุดเนี่ยมันเป็นช็อตกินข้าวนี่แหละเป็นช็อตที่สตาร์ใส่ขึ้นเสียงขึ้นมาแล้วก็พยายามจะบอกว่าตกลงมันเป็นความผิดของลูนนะที่ลูนให้เวลาเซรามากไปแล้วแล้วเธอเอาเวลาของฉันไปไหนคือตรงนี้คือแบบคือแบบเวลาเขาไม่ได้ไปไหนเลยก็นี่อยู่กับเธอตอนนี้ไงเนี่ยอยู่กับเธอตอนนี้ให้เวลาเธอด้วยโอเคถึงมันจะเป็น quality time 2 คนน่ะจริงมันมีสิทธิ์จะพูดนะว่าเธอโกรธเพราะอะไรโดยที่ไม่ต้องขึ้นแรงแบบนี้รอก่อนแรงเร็วไปนิดนึงและอีกอย่างนึงคือคำว่า quality การที่คุณอยู่2 คนนะเขาก็มีสิทธิ์จะพูดเรื่องคนนู้นเนาะและการที่เขาไม่พูดแล้วสายโทรเข้ามาคือทุกอย่างมันเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดไปหมดแล้วในสตาร์ของสตาร์ตอนนี้คือเซราเป็นเรื่องน่าหงุดหงิดกลับกันเซราเป็นเพื่อนเธอด้วยนะเซราเป็นคนสนิทเธอด้วยนะคือถ้าเปลี่ยนเซราเป็นไอวี่จะเป็นยังไงอยากรู้จังเลยคือฉันว่าก็โกรธเหมือนกันคือบางครั้งคือบางทีมันแบบคือถ้าเอาตรงๆมันเหมือนกับว่าคุณกำลังเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นมาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันแล้วก็คิดเองว่ามันต้องเป็นแบบนั้นไม่ฟังคำตอบด้วยเพราะมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้คิดอยู่แล้วว่าเขาต้องเป็นแบบนี้พูดกี่ทีก็เป็นแบบนี้หยุดพูดไปเถอะพูดอีกกี่ทีมันก็เหมือนเดิมนี่ฉันคิดไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันคิดไม่เหมือนกันผู้ชายผู้หญิงมันคิดต่างกันจริงๆมันหลักความคิดไม่เหมือนกันนะคือถ้าดูอย่างนี้รู้เลยว่าตัวของลูนเขามั่นใจไงฉันบริสุทธิ์ใจว่าฉันเป็นคนแบบนี้ฉันคิดว่าฉันเป็นคนแบบนี้จริงๆมันคล้ายกันหรือไม่คล้ายกับแบบพวกผู้หญิงที่มีเพื่อนผู้ชายเยอะหรือผู้ชายที่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะแล้วหึงกันเองคือบางทีเราจะเป็นแฟนกันมันต้องเข้าใจก่อนว่าแฟนเรานิสัยแบบไหนคือถ้ามันเป็นแบบเนี้ยมันยากครับคือมันก็ทะเลาะกันทุกเรื่องมันทะเลาะกันตลอดแล้วต่อไปอนาคตเขาไปเรียนมหาลัยมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทด้วยสมมติในคลาสเขาไม่แต่ผู้หญิงล้วนสมมติไปเรียนสักอะไรคณะที่แบบมีผู้หญิงเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีปัญหาอีกไหมหรือยิ่งมันไม่ได้เจอกันมันยิ่งระแวงกว่าเดิมไหมถ้าสมมติว่าลูนไปเรียนเมืองนอกอเมริกาเลิกกันดีกว่าไหมอย่างนี้ถูกปะคือมันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบนี่คือบททดสอบเล็กๆเลยแล้วมันบททดสอบที่ถ้าพี่แฮมเป็นลูนถ้าพี่แฮมเป็นลูนให้เป็นถ้าจะคบกับสตาร์ต่อไปพี่อาจจะไม่คบก็ได้นะ
พอพี่แฮมรู้สึกอีกอย่างหนึ่งในมุมของพี่แฮมนะในมุมของถ้าเป็นลูนนะมุมของฝั่งลูนถ้าจะคิดเข้าข้างตัวเองบ้างถ้าลูนจะมีความดรามาติกเหมือนกับตัวสตาร์บ้างก็อาจจะคิดแบบว่าเฮ้ยฉันรู้สึกว่าคำพูดของฉันมันไม่ศักดิ์สิทธิ์พอหรอสิ่งที่ฉันทำให้เขามั่นใจมันไม่มั่นใจพอหรอทำไมเธอถึงไม่เชื่อใจฉันบ้างหรอทำไมเธอถึงคิดไปว่าฉันจะรักเซราอีกหรอในเมื่อฉันก็มั่นใจแบบนี้แล้วอะบางทีแค่เรื่องแค่นี้เป็นเรื่องทะเลาะได้และเป็นเรื่องที่เลิกกันมาหลายคู่แล้วนี่พี่แฮมดูดวงนี่ก็คือเลิกกันด้วยเรื่องอะไรแบบเนี้ยหลายคู่แล้วสุดท้ายก็กลับมาเสียใจว่าไม่น่าเลยว่าเลิกทำไมอะไรเงี้ยแล้วบางทีมันเลิกมันไม่ใช่พอเลิกเพราะว่าไม่ไว้ใจแบบนี้นะฮะมันเลิกเพราะว่าสิ่งที่ตัวเองเผลอพูดออกไปมันแสดงความคิดด้านลบของตัวเองออกไปถ้าสตาร์เก็บเอาไว้โกรธมันงอนไม่พูดอะไรนะอาจจะดูดีสักกว่าด้วยแต่พอสตาร์ยิ่งพูดออกมามันยิ่งทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเอ้าตกลงแฟนเราเป็นคนแบบนี้หรอเฮ้ยแฟนเราคิดแบบนี้หรอบางทีมันกลายสิ่งที่สตาร์พูดเมื่อกี้มันเป็นความคิดด้านลบในหัวสตาร์ด้วยซ้ำที่บางทีมันไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้แต่พูดออกมามันแสดงความเกรี้ยวกราดมันแสดงความโกรธและที่พีคที่สุดคือคุณรู้ว่าเซราจะไปวันที่20แล้วคุณก็มีคอนเสิร์ตที่คุณอยากดูแล้วคุณก็คิดขึ้นมาว่าต้องไปดูคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่อยากจะสร้างความสัมพันธ์ของเราสองคนเป็น quality time ที่ตัวของไวท์เขาพูดมาว่าเราต้องมี quality time บ้างแล้วคุณก็สร้างเงื่อนขึ้นมาและถ้าไม่ไปก็โกรธกันและเลิกกันนะยกเคสนึงขึ้นมาเพื่อนพี่แฮมเองเลิกกับแฟนเพราะว่าตั้งใจจะไปเที่ยวกับแฟนที่ประเทศหนึ่งโหตั้งใจทำแผนมาประมาณครึ่งปีเลยจ่ายไปทุกอย่างแล้วก็ต้องไปวันนี้ให้ได้แฟนเป็นคุณหมอแฟนมีเคสด่วนต้องผ่าตัดแฟนบอกขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมขอไม่เอาทริปนี้เลื่อนไปก่อนไปไม่จริงซึ่งเลื่อนมาแล้ว1 ครั้งแต่รอบนี้เลื่อนอีกรอบหนึ่งเลื่อนครั้งแรกไม่เป็นไรก็เข้าใจแต่เขาเป็นหมอฉุกเฉินหมอสันเนาะเลื่อนอีกรอบหนึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาบอกว่ารอบนี้ผมผิดเองผมรับผิดชอบให้จ่ายทุกอย่างเลยเลื่อนอีกรอบนี้ผมออกให้หมดขอแค่เลื่อนอีกทีหนึ่งผมต้องรับเคสนี้จริงๆเป็นเคสลูกค้าที่แบบสำคัญสิ่งที่เพื่อนพี่แฮมทำคือไปเที่ยวคนเดียวเลยจ้ะไม่ง้อกลับมาเลิกกันพอพี่แฮมฟังเคสนี้ก็คือมีความแบบก็เข้าใจแหละว่าเลิกกันเพราะอะไรเพราะเราเป็นสุดท้ายคนที่บอกเลิกคือตัวเขาตั้งใจมาบอกเลิกแฟนเขานะเพื่อนพี่สุดท้ายก็คือโดนแฟนเขาบอกเองว่าผมรู้สึกว่าคุณน่ะไม่ได้เห็นผมมีคุณค่าอีกต่อไปแล้วโดนแฟนจริงบอกเลิกก่อนสุดท้ายกลับมาร้องไห้แล้วเสียใจว่าทำไมอยู่ดีๆถึงเป็นแบบนี้เพราะว่าพอฟังเรื่องราวแล้วพอคุณมันมีความละไม้คลายไหมคุณตั้งธงเองคุณสร้างเงื่อนไขเองคุณสร้างเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ให้ตัวของคุณเองมันไม่มีทางหรอกครับที่สุดท้ายมันจะเกิดขึ้นได้ไปตามสิ่งที่คุณตั้งใจไว้หรือทุกอย่างเป็นไปตามแพลนและชีวิตของคนเรามันชอบเล่นตลกแบบนี้แหละในวันที่คุณอยากจะแพลนนั่นแพลนนี่ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดทุกอย่างมันชอบมีอะไรมาทำให้คุณอันแพลนเสมอมันชอบมีอะไรทำให้คุณรู้สึกมันไม่ไปตามที่คนคิดเสมอและถ้ามันไม่เป็นตามที่คุณคิดซ้ำๆคุณจะทำยังไงกับสิ่งที่มันเป็นแบบนี้จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้สอนหรอกนะว่าคนเราจะรักกันยังไงมันสอนว่าสตาร์ลูนจะจัดการกับภาวะหรืออารมณ์แบบนี้ยังไงในความสัมพันธ์อยากรู้เหมือนกันว่าเลื่อนจะออกทางไหนแต่คิดว่าเรื่องคงจะเล่นง่ายๆเพราะมีเพื่อนเยอะเพราะเลื่อนต้องการโฟกัสที่กลุ่มเพื่อนและเพื่อนจะช่วยเพื่อนและเพื่อนจะเป็นตัวโอบล้อมความสัมพันธ์กลับมาด้วยกันใหม่ตื่นจ้ะในชีวิตจริงไม่ได้มีเพื่อนมาหาเราแบบนี้หรือสร้างความสัมพันธ์แบบนี้เพื่อนเราไม่อยู่แบบนี้ในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตเพื่อนเราไม่ได้อยู่แบบนี้ตลอดเวลาถ้าคุณจะเรียนรู้เรื่องนี้ไม่ได้เรียนรู้ของคำว่าเพื่อนแต่คุณต้องเรียนรู้ว่าคุณจะแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณความคิดของคุณได้ยังไงเพราะฉะนั้นเรื่องเนี้ยมันคงจะบอกเรื่องเพื่อนเพราะนั้นมันก็จะชี้ไปที่เรื่องเพื่อนมันคงให้ความสำคัญแบบนั้นแต่พี่แอมจะบอกว่าในความเป็นชีวิตคนเรามันไม่ได้มีเพื่อนตลอดเวลาที่มันจะมาแบบมาช่วยเราและเพื่อนเราไม่เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างแบบที่เราเป็นในตอนนี้นะถูกไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนแบบนี้เอาไว้ไอวี่ทุกคนอยู่กับสตาร์ตลอดเขาเข้าใจสตาร์เป็นยังไงเข้าใจว่าลูนคิดยังไงแต่ในมุมที่มันโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แบบพวกเรามันไม่มีหรอกครับที่จะมีเพื่อนมาเข้าใจในทุกๆวันของเราว่าเราทำอะไรแล้วตอนนี้เราต้องเข้าใจปัญหาตัวเองแล้วเราต้องรู้ว่าเวลาไหนควรหรือไม่ควรแต่ก็ให้เกียรติแหละเพราะนี่คือเด็กมันคือปัญหาของเด็กแล้วสุดท้ายเขาต้องโตต่อไปแล้วเขาต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องเจออะไรปัญหาแบบนี้เขาจะไม่แก้ด้วยวิธีเดิมอีกต่อไปพอเขาแก้วิธีเดิมแล้วเขาเลิกกันเขาก็จะไม่ทำวิธีเดิมอีกมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาจะไม่ใช่สองคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่กันไปตลอดชีวิตก็ได้สุดท้ายเดี๋ยวก็คงต้องเลิกกันในอนาคตเพราะต่างคนต่างมีความฝันในเส้นทางของตัวเองอย่างความฝันของสตาร์อย่างเงี้ยถ้าเขาอยากจะเป็นดีไซเนอร์เขาคงจะอยู่เมืองไทยไม่ได้เขาคงต้องไปอยู่เมืองนอกและถ้าสมมติลูนจะตามอยู่เมืองนอกเขาไหมก็คงไม่ถ
ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเองแล้วสุดท้ายเส้นทางชีวิตจะเป็นตัวบอกเองว่าคุณจะอยู่ด้วยกันต่อไปไหมคุณจะเป็นยังไงต่อไปคุณจะปรับตัวกับเส้นทางชีวิตได้ไหมทุกคนมันต้องปรับตัวตลอดเวลาครับความเปลี่ยนแปลงคือเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องอดทนแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจและต้องเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งเนี้ยมันเกิดกับเซราตลอดเราเลยไม่แปลกใจเลยว่าไม่ตัวละครเซราถึงดูโตมากเพราะเขาต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงทุกๆวันเจอกับความไม่แน่นอนตลอดเวลาเขาไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองมันจะต้องอยู่ตรงไหน stable เมื่อไหร่มั่นคงตอนไหนถูกพ่อควบคุมเขาไม่กล้าที่จะมีเพื่อนจริงๆเพราะฉะนั้นวันที่เขาเปิดใจกับอะไรสักอย่างเนี่ยเขาคิดมาดีแล้วเขาเลยเป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วใช้เหตุผลในการที่จะหยุดความรู้สึกที่มันไม่มีเหตุผลของตัวเองหรือความรู้สึกที่ตัวเองจะเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าชีวิตเขาไม่สามารถจะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้เลยนี่คนแบบนี้ถึงเรียกว่าเขาโตเร็วกว่าวัยเซราเลยเป็นคนที่โตแล้วดูเซราตอนต่อไปยังมาพูดอีกเลยว่าเราก็เข้าใจสตาร์นะที่สตาร์จะโกรธเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวของเธอมาทำให้เรารักกันคือเขาเป็นคนผู้ที่โตแล้วอีกคนที่โตแล้วคือไว้เนี่ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวถูกไหมเห็นเขาอยู่คอนโดเนาะเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะโตแล้วคูลกว่าแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเผชิญกับปัญหาเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าในบทซีรีส์เรื่องนี้จริงๆไว้เป็นพระเอกแต่ตัวที่มันเป็นปัญหาทำให้คนได้เรียนรู้ว่ามันคือลูและสตาร์ที่เป็นปัญหาถ้าดูแบบนี้นะถ้าหาพระเอกสักคนหนึ่งของเรื่องนี้เราว่าไว้เป็นพระเอกและคนที่แล้วโรแมนติกพายไปอยู่กับที่จีเวลกับตัวแทนความรู้สึกคือมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วไว้คำแต่ละพูดแต่ละอย่างนี่คือเป็นพระเอกอะและคือเขาเข้ามาพูดในหลายช็อตนี่คือเขารู้ว่าเขาโตแล้วเขาก้าวข้ามผ่านปัญหาไปอย่างแล้วเขาเรียนรู้สิ่งที่พี่แพมอยากจะพูดคือที่ตัวละครมันถูกมาแบบเนี้ยเข้าใจในการวางบทก็จริงแต่พี่รู้สึกว่าตัวละครสตาร์พี่ยังไม่เห็นสตาร์ได้เรียนรู้อะไรเลยสตาร์เหมือนวนอยู่ในวงกลมเดิมๆหึงกลับมาหึงใหม่คิดว่าตัวเองเป็นตัวแทนก็กลับมาเป็นตัวแทนใหม่วนอยู่แค่เนี้ยลูนเนี่ยกำลังจะเติบโตจะเป็นนิวมีแล้วจะเป็นได้เรียนรู้จะยอมแก้ตัวแก้อะไรที่มันเคยผิดพลาดไปแต่สตาร์ยังเป็นตัวละครที่วนอยู่ที่เดิมอยู่เลยเหมือนจะได้เรียนรู้นะตอนที่ไว้เขาพูดว่าสตาร์เธอไม่ต้องเป็นสตาร์นะเธออาจจะเหนื่อยก็ได้บางทีเธอเป็นดาวดับก็ได้เธอเหนื่อยก็ได้เธอร้องไห้ได้เหมือนจะได้เติบโตแล้วเหมือนจะได้รู้แล้วเอาสุดท้ายกลับมาเป็นสตาร์ที่ดับแล้วจริงๆคือชีวิตเขาอะคือว่าตัวละครตัวนี้มันถูกดีไซน์ขึ้นมาว่าเขาทำเพื่อคนอื่นมากเกินไปเป็นแสนคนอื่นมากเกินไปจนลืมรักตัวเองแต่บทที่กลับจะมารักตัวเองบทที่กลับจะรู้สึกดีกับตัวเองบทที่กลับจะมาเห็นคุณค่าตัวเองอะมันดันทำให้ตัวละครมาดูมันออกไปทางน่าเกลียดมากกว่าที่จะทำให้เขารักตัวเองอะคือถ้าเขารักตัวเองเขาจะรู้ว่า สิ่งที่เขาทำอยู่ตอนนี้มันไม่รักตัวเองเท่าไหร่มันเหมือนจะปกป้องสิทธิ์ของความเป็นตัวเองนะแต่ความรักตัวเองคือการทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มีความสุขแต่เขาทำให้ตัวเองอยู่ในจุดที่มีความทุกข์อะและปัญหาที่มันมีความทุกข์มันเกิดจากที่ตัวเองสร้างเรื่องขึ้นมาเองด้วยแล้วตัวเองไม่ฟังเหตุผลด้วยแล้วตัวเองไม่รอเวลาด้วยมันคือการทำร้ายตัวเองทางนึงนะจากความคิดของตัวเองที่ฆ่าตัวเองอยู่เฮ้ยเมื่อกี้ดูจริงๆแบบหงุดหงิดนะหงุดหงิดตัวละครสตาร์มากๆจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบมันตอนที่10แล้วอะเรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบถูกดีไซน์มาให้คนไม่รักกันรู้สึกว่าเราว่าหลายคนดูก็อาจจะไม่รักตัวละครสตาร์นะบางคนอาจจะไม่รักตัวลูนด้วยแต่รู้สึกว่าลูนยังพอจะเป็นนิวมีได้นิดนึงแต่จริงๆ2ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าจะเป็นตัวละครที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาให้คนไม่ได้อยากจะเชียร์อัพไปกับเขาเท่าไหร่กลับไปรู้สึกดีกับไวท์กับไอวี่กับตัวของจีเวลมากกว่าด้วยซ้ำเอาแค่ง่ายนานะยังก้าวข้ามมาแล้วเลยนานะยังเป็นตัวละครที่ได้เรียนรู้แล้วเลยสตาร์ยังไม่ได้เรียนรู้เลยอ่ะแล้วยิ่งเหมือนกับกลับไปติดลบกว่าเดิมด้วยซ้ำตอน EP พอมา EP เนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขียนบทตัวละครตัวนี้มาได้แบบคือกลายเป็นตัวละครที่สร้างปัญหาเพื่อให้เพื่อนมารวมตัวกันเป็นตัวละครที่เป็นตัวกลางของความให้คนหลายคนมาชอบคนนี้แล้วก็เป็นปัญหากันด้วยนะคือเป็นตัวที่ทำให้ปัญหาเพื่อนมีปัญหากันแล้วสุดท้ายจะเป็นตัวละครที่เพื่อนต้องมาช่วยให้แก้ปัญหาให้ตัวละครเนี้ยพ้นอะไรบางอย่างมันเลยเหมือนเพื่อนจะมาอุ้มเขาขึ้นไปอะแหละดูซิว่าจะอุ้มไหวไหม EP ต่อไปตอนจบแล้วด้วยนะครับผมกับ EP ที่10โหแต่แบบเมื่อกี้คิดแล้วแบบถ้าเราเป็นลูนเราจะเลิกกับคนนี้ไหมเราคงเลิกเหมือนกันนะคือถ้าไม่เลิกก็คือเราไม่ง้อว่ะคือเรารู้สึกว่าถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วเรามองไปไกลๆอ่ะถ้า
ความสัมพันธ์มันจะเป็นคนที่กับคนที่คิดแบบเนี้ยเราก็อาจจะไม่คบต่อยิ่งประโยคเมื่อกี้นี้ตอนที่กระแทงหน้าเมื่อกี้ลองคิดเป็นรูนนี่คือแบบโอ้โหเป็นเราเสียใจนะก็สิ่งที่เธอพูดอยู่นี่ไงยังไม่เรียกว่ารักอีกเหรอสิ่งที่เขาพยายามจะพูดอยู่เขาพยายามจะบอกเขารักเธอนะแต่เธอพยายามจะบอกผลักให้เขาไปรักคนอื่นอยู่คือเป็นความแบบเป็นสิ่งที่แบบโอ้แล้วสตาร์เป็นอะไรหรือเปล่ายังดูไม่ออกหรอว่าเป็นอะไรทำไมต้องเอาเซราไม่มีเซราได้ไหมเซราเอาคนนี้ออกไปจากความสัมพันธ์ของเราได้ไหมเขาก็ยังแย่งเราโอ้โหแบบแต่ละคำพูดก็แบบเป็นรูเราคงไม่คบต่อจริงๆอ่ะมันเหมือนกับแบบเฮ้ยพอเป็นเมื่อผู้หญิงคนนี้โกรธเมื่อผู้หญิงคนนี้มีโชว์ความเมื่อความรู้สึกมันติดลบอ่ะแล้วเขาได้โชว์สิ่งที่ตัวเองคิดออกมามันกลายเป็นว่าเฮ้ยเขาไม่น่ารักเหมือนที่เราคิดเนาะแสงดาวที่เคยสาดส่องให้เพื่อนๆคนที่คอยเข้าใจเพื่อนๆคนที่ดูเป็นแบบพลังงานบวกเพื่อนเมื่อเป็นพลังงานลบก็พลังลบที่เป็นแบล็คโฮลก็น่ากลัวอยู่อ่ะกลับเป็นคนกลายเป็นคนที่มีความคิดบวกกับเป็นไอวี่นะไม่ใช่สตาร์ไม่ใช่คนคิดบวกแต่สตาร์เป็นคนที่เป็นคน compassion คือคนที่เหมือนกับแบบต้องการให้ทุกอย่างมันดูไม่เป็นแบบไม่มีปัญหาให้ทุกอย่างมันดูง่ายให้ทุกอย่างมันดู flow อยากให้ทุกอย่างมันอยู่ในจุดที่มีแฮปปี้มีความสุขแต่นั่นคือตัวเองต้องใช้พลังงานเยอะในการทำให้ทุกอย่างมันดูแฮปปี้ไงเพราะตัวเองไม่ได้แฮปปี้ก่อนและอย่างหนึ่งคือสตาร์เป็นเด็กที่มีจริงๆเป็นเด็กที่มีปัญหาเพราะตัวเขาเขายังไม่ได้รักตัวเองมากพอเลยแล้วตัวเขายังไม่รู้ตัวเองต้องการอะไรและตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาต้องเป็นที่หนึ่งตลอดหรือเป็นคนเด่นให้ตลอดเพื่อให้แม่เห็นว่าเขามีค่าตัวเขาเองก็มีปมเหมือนกันเลยเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งนะแต่เพิ่นว่าเขาดันถูกเล่าและถ่ายทอดออกมาในมุมที่เราไม่ได้สงสารตัวละครตัวนี้เท่าไหร่เฮ้ยพอพูดเรื่องน่ารักดีกว่าอย่างจีเวลกับแทนโอ้โหอีพีนี้น่ารักมีการมาจุ๊บกันมานอนน่ารักอ่ะสองคนนี้เขาก็อยู่ของเขาเนาะเปิดตัวเป็นแฟนด้วยน่ารักจังแบบบอกเพื่อนเลยฉันแบบพอได้เป็นแฟนเพื่อนก็ไปประกาศเลยว่าฉันเป็นแฟนกันแล้วอะไรเงี้ยส่วนไวก็พ่อพระเอกนะจ๊ะเมื่อไหร่จะได้คู่กับไอวีก็ไม่รู้รอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมอีพีนี้ไม่รู้ว่าการที่พี่แฮมวิจารณ์แบบนี้ถูกจริตคนดูหรือเปล่านะแต่คิดว่าไม่รู้อ่ะเราก็ต้องวิจารณ์แบบในมุมของคนที่โตแล้วกันแล้วก็มองในมุมของการที่เราแบล็กกลับไปในอดีตว่าเราเคยมีแฟนเราก็พี่ก็มีแฟนแต่แบบโห15-16เนาะก็มีแฟนผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้านึกถึงตอนนั้นถ้าแฟนเรามางอนแบบมาง้อมาโกรธแบบนี้เราคงก็เลิกเหมือนกันอะคนนี้เคยมีแบบคือกำลังคิดว่ามันเคยมีอะไรที่เทียบเคียงกับตัวเองได้ไหมรู้สึกมันก็เคยมีบางโมเมนต์ที่คล้ายๆกันเหมือนกันแต่ความรู้สึกคือเราก็ชอบให้คนที่จะไว้ใจเราอ่ะเพราะเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแฟร์เหมือนกันอะไรเงี้ยถ้าคิดมากจนไม่ไว้ใจเราแล้วปัญหานั้นมันเกิดจากตัวคุณเองเราคงจะพูดไปเราเคยพูดประโยชน์หนึ่งกับคนที่เรารักเหมือนกันว่าเราว่าเธอกลับไปคิดดูอีกทีละกันก่อนที่จะมาพูดกับเราแบบนี้อะไรเงี้ยดูแล้วก็อินรอติดตามตอนต่อไปดีกว่า EP ที่ 10นะคะตอนจบกับ Summer Night นะครับผมความลับในคืนฤดูร้อนขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย